เคค่ะเห็นไหมเนี่ยที่เราถามว่าเห็นไหมเพราะว่าเราว่าอ้าวเจ็บมือดูดิมันทิ่มขาอีกแล้วโอ้โหดูสิดูรอยเท้าแล้วสิมันทิ่มขาเราอ่ะออกแล้วรู้สึกมันจะดูดนะคะฮะอย่านั่งมันสาดดูเงาแล้วสิวันนี้แต่งตัวดูสิดูสิ โอ้คลื่นแรงมากคือแบบคลื่นล่มแรงโอ้ยดูสิมาถึงนี่เลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหนอนเหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะหนอนเหรอมันมุดเข้าไปแล้วโอ้ยอุ้ยเดินถอยหลังนะคะเราก็ตั้งตัวพอเราเดินโอ้ยดูสิทำไมเธอถึงระบายเท้าแล้วหมดเลยโอ้คลื่นใหญ่มากโอ้ยคลื่นใหญ่มากเลยดูสิเราก็จะมาอันนี้รอยเท้านะคะนี่คืออะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรเปรี้ยวปะการังเหรอ